ดีค่ะมิวนะคะสวัสดีค่ะเลิฟค่ะสวัสดีค่ะน้ำตาลค่ะสวัสดีค่ะฟิล์มค่ะสวัสดีค่ะวิวค่ะ สวัสดีค่ะมิมค่ะสวัสดีค่ะบันทิตาค่ะสวัสดีค่ะฟอนค่ะปีนี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมารู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ด้วยความที่มีซีรีส์ออนด้วยก็คือ Girl Rules อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตสนุกมากได้แบบเจอเพื่อนๆพี่ๆได้ไปออกรายการแล้วก็แบบได้ดูผลงานตัวเองในแบบมุมมองใหม่ๆแฟนคลับก็ได้เห็นเราในมุมมองใหม่ๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกดีปีนี้ค่ะของหนูนะคะก็ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้ช่วงต้นปีหนูก็จะบินเยอะมากๆแล้วก็อย่างเกิร์ลรูเขาก็มาสร้างสีสันในชีวิตด้วยเราได้มีโอกาสมาปั่นเทรนกับแฟนตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงที่ตั้งแต่เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรก็รู้สึกว่าปีนี้ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่รู้สึกมันกับชีวิตแบบมีหลายๆอย่างที่ท้าทายมีหลายๆอย่างได้ไปลองทำมีหลายๆโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าดีไม่เคยเจอแบบนี้แล้วก็แต่สิ่งที่อยากบาลานซ์ให้ได้คือการแบบทำงานไปด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสุขภาพสำคัญมากอะไรเงี้ยพอแบบบินบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ตารางการออกกำลังกายเปลี่ยนตารางการกินเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบต้องกลับมาเริ่มหนึ่งใหม่เรื่อยๆเนี่ยก็ท้าทายดีค่ะเป็นอีกปีที่รู้สึกว่าก็สนุกดีค่ะเพราะจริงๆฟิล์มตั้งเป้าปีที่แล้วไว้ว่าปีเนี้ยฟิล์มจะแบบอยากลองใช้พลังงานเยอะๆแบบเป็น extrovert อะไรอย่างเงี้ยก็ลองใช้ผ่านตัวละครบ้างผ่านแบบชีวิตจริงบ้างรู้สึกว่าก็สนุกดีแล้วก็เอาเรื่องอยู่ค่ะปีนี้แล้วก็คิดว่าวันต่อไปน่าจะมีอะไรที่แบบท้าทายมากๆรออยู่มันก็มีทั้งสวิตช์ได้บ้างแล้วก็สวิตช์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วันร้องไห้ออกมาจะร้องคนเดียวกลับไปร้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยลองทั้งลองเก็บแล้วก็ลองแบบปล่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยพอลองเก็บแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีต่อตัวเอง ก็ลองปล่อยออกมาก็ปล่อยออกมาก็คนเดียวพอมันแบกอะไรไม่ไหวแล้วถ้าอันนี้พูดถึงในเรื่องชีวิตส่วนตัวด้วยแล้วก็ในพาร์ทของการทำงานด้วยนะคะมันดีขึ้นไหมมันก็ดีกว่าที่เราเก็บไว้แล้วหลอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรสมกับเป็นฝีจริงๆ คำถามใช่ค่ะก็หวังว่าจะบาลานซ์ได้ดีขึ้นนะพยายามอยู่ มีความสุขดีค่ะหนูรู้สึกว่าไม่รู้แค่ว่ามีความสุขรายละเอียดอาจจะไม่ได้ชอบลงดีเทลเพราะว่าเป็นคนถ้าก้าวข้ามอะไรแล้วเรียนรู้แล้วเสร็จแล้วจะไม่ได้จำดีเทลทั้งหมดของมันจะจำแค่ผลลัพธ์ว่าแบบเราสามารถดิวกับสิ่งนี้ได้แล้วเรามีความสุขแล้วเราชอบที่จะเดินไปทางนี้เราชอบที่ทำอย่างนี้เราไม่ชอบอันนี้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเหมือนรู้ตัวเองรู้คำตอบทุกอย่างชัดเจนแล้วก็มีความสุขหนูเป็นคนชอบมองหาข้อดีในเรื่องแย่ก็เลยไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องแย่เพราะหนูรู้สึกว่าชีวิตของเรามันต้องแย่บ้างเพราะว่าถ้ามันสุขไปตลอดอะเราก็คิดถึงความแย่เหมือนกันนะเพราะอะไรบางอย่างไม่รู้ทำให้แบบมันต้องมีทุกสีสันจริงๆของหนูเหรอคะหนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นปีที่ดีแล้วก็แฮปปี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าก็มีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าพอมีเกิร์ลรูแล้วมันก็เหมือนแบบได้มาเจอพี่ๆด้วยแล้วก็เหมือนจะมีไปนั่นไปนี่ก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นแล้วก็อะไรใหม่ๆสำหรับหนูมากๆเลยแล้วก็อย่างเรื่องเรียนด้วยเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นปีที่เราบาลานซ์ได้ดีขึ้นเพราะเหมือนปีที่แล้วหนูก็บอกกับตัวเองว่าหนูจะเริ่มใหม่แล้วหนูรู้สึกว่าหนูทำได้จริงๆก็รู้สึกว่าแฮปปี้ค่ะก็จริงๆตั้งแต่ต้นปีมารู้สึกว่าเป็นปีใหม่ที่แปลว่าการเริ่มต้นใหม่จริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยทำงานแบบที่มีพาร์ทเนอร์แล้วก็จริงๆพอได้มาทำงานคู่กับเขามันก็พาให้เราได้เจอโอกาสเพิ่มหลายๆอย่างแต่ว่าในตัวเราเองอะไรเงี้ยทั้งในพาร์ทชีวิตส่วนตัวชีวิตทำงานก็รู้สึกว่าได้ค้นพบอะไรใหม่ๆในตัวเองเยอะเหมือนกันได้ทำเรื่องที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้หรือว่าไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะ enjoy หรือว่าต้องทำแต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็ทำให้เราเจอปัญหาบางอย่างเหมือนกันมีทั้งที่ก้าวข้ามมาได้แล้วก็ยังก้าวข้ามมาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นคนที่ชอบ track ตัวเองอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอย้อนกลับไปดูผ่านมาควอเตอร์นึงแล้วเนาะเราก็พบว่ามีหลายอย่างเลยที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์ของเราแต่ว่าเราได้ทำแล้วก็มีหลายอย่างเหมือนกันที่มันอยู่ในลิสต์แต่ว่าเรายังไม่ได้ติ๊กถูกมัน
แล้วก็ได้ค้นพบด้วยว่าเราให้อภัยตัวเองง่ายขึ้น ถึงแม้ว่าเช็คลิสต์นั้นมันจะยังไม่ถูกติ๊กก็ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ควอเตอร์อื่นก็ได้ หรือว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราที่เป็นเราในทุกวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ สำหรับฟอนต์ตั้งแต่ต้นปีรู้สึกว่าเป็นช่วงของการปรับตัวแล้วกัน เพราะว่าฟอนต์ก็เพิ่งเข้ามาในบ้าน GMMTV ไม่นานมากแกะกล่อง ก็เลยรู้สึกว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องปรับตัวไป แต่รู้สึกว่าเป็นการปรับตัวที่ดี เพราะว่าตั้งแต่เข้ามารู้สึกดีใจที่ได้เจอผู้คนน่ารักแบบทุกคนที่ได้ร่วมงานหรือว่าทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ความกังวลของเราว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราจะเข้าได้ไหมน่าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันคลายลงเยอะค่ะ แล้วก็เป็นปีที่จริง ๆ ค่อนข้างแปลกใหม่ด้วย แต่ก่อนอะทำงานแบบเยอะมากซ้อมนู่นซ้อมนี่เหมือนพอเข้ามาบ้านหลังใหม่ จากเดิมที่เราเต้นเราลองเป็นหลักใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันจากเดิมที่เราต้องไปซ้อมทุกวันไปแสดงไปอะไรอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนไปช่วงแรกรู้สึกไม่ชินหม่งโหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราก็เอาเวลาว่างนี้ไปพัฒนาตัวเองส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ได้โอกาสมาขึ้นคอนเสิร์ตแบบซัมก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เหมือนกันค่ะก็ถือว่าท้าทายมากๆในปีนี้หนูอาจรู้สึกว่าอาจจะขึ้นมาหลายเวทีแต่อย่างที่บอกค่ะไม่ว่าจะขึ้นทุกกี่เวทีก็ตามมันยังมีความตื่นเต้นอยู่ในนั้นเสมอซึ่งหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะความตื่นเต้นมันทำให้เราเฟรชก็ยังมีความรู้สึกประหม่านะคะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันเขาเรียกอะไรเซียนเวทีอะไรขนาดนั้นรู้สึกว่าเราค่อยๆคุยและสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนแรกอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันเยอะแต่หลังๆก็จะมีแบบชวนนัดกันไปนู่นไปนี่บ้างก็คือพยายามหาเรื่องเจอแหละเพื่อที่จะแบบว่าทำความคุ้นเคยและรู้จักกันมากขึ้นรู้สึกว่าจริงๆเราอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสร่วมงานกันเยอะหรือว่าบ่อยเพราะฉะนั้นพาร์ทที่เรารู้จักกันตอนเนี้ยน่าจะเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานคือเหมือนว่าเป็นพาร์ทเนอร์เป็นเพื่อนในชีวิตจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำความรู้จักกันไปตรงนั้นก่อนแต่ก็รู้สึกว่ามันก็คงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะสามารถไปต่อกับคนคนนี้ได้ยาวๆเราถึงตัดสินใจที่จะทำงานร่วมกันตั้งแต่วันแรกอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นงานที่รู้อยู่แล้วว่าเราจะเจอกันค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเราได้เรียนรู้กันมากขึ้น แล้วก็ได้รู้จักกันมากขึ้นในแบบในทุกๆครั้งที่แบบเราทำงานด้วยกันหรือว่าในทุกๆวันที่เราแบบได้เจอกันเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าแฮปปี้นะคะแล้วก็จะทำความรู้จักกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าคู่อื่นเขาจะเป็นฟีลแบบว่าไม่ห่างเขาเรียกว่าอะไรอะความต่างที่ลงตัวไปแล้วแต่ของหนูคือหนูไลฟ์สไตล์ของหนูกับน้องจะแบบค่อนข้างต่างมันเลยทำให้การใช้ชีวิตต่างกันนิดนึงแบบว่าภาษาที่คุยหรือว่าหัวข้อที่คุยมันเลยต่างแต่ว่าเราก็พยายามเรียนรู้กันไปทุกวันค่ะพยายามคุยแล้วก็เราก็แค่เข้าใจว่าเราเป็นอย่างนี้น้องเป็นอย่างนี้ตรงกลางคือตรงนี้ใช่เป็นฟิลนี้มากกว่าใช่ก็คือต้องตรงกลางจริงๆเพราะว่าน้องมาหาหนูไม่ได้หรอกหนูเกินไปแล้วพี่ แล้วหนูก็คงแบบไปเงียบเท่าน้องไม่ได้หรอกเหมือนกันใช่หนูรู้สึกเหมือนกันว่าพี่เขาก็ปรับตัวเข้าหาหนูแล้วหนูก็ต้องปรับเข้าหาเขาเหมือนกันถือว่าเราก็จะรู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้แล้วก็เราสบายใจที่ทำตรงนี้ด้วยกันงานเราจะออกไปในทิศทางเดียวกันเราจะเดินไปทางเดียวกันมันก็เหมือนแบบทุกๆคนแหละเหมือนเขาเรียกว่าอะไรทำงานกันเป็นคู่ใช่ไหมมันก็มีทั้งวันที่ดีมีทั้งวันที่แย่มีทั้งวันที่ผ่านวันดีๆมาด้วยกันผ่านวันที่แย่มาด้วยกันอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญคืออย่างแรกเลยเราเคารพในความเป็นตัวตนของกันและกันก่อนคือณวันนี้อย่างที่น้องบอกว่าแค่มองตาก็รู้ใจแล้วคืออันนี้ว่าอันนี้มันไม่ใช่คำพูดเพื่อให้แฟนๆรู้สึกดีแต่มันคือนิยามของน้ำตาลฟิล์มจริงๆที่ว่าวันนี้น้ำตาลไม่ต้องพูดอะไรออกมาน้องรู้แล้วว่าน้ำตาลรู้สึกอะไรอยู่เราไม่ตั้งคำถามกับความเป็นฟิล์มอีกต่อไปหมายถึงว่าแบบเราลดความคาดหวังตรงนั้นลงแล้วเข้าใจเขาจริงๆเขาก็เพิ่มบางอย่างขึ้นมาเพราะว่าเขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่าทำงานง่ายมากรวมถึงการใช้ชีวิตก็ง่ายมากๆทั้งในพาร์ทเนอร์ในการทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตค่ะถ้าสำหรับฟิล์มถ้าเมื่อก่อนเราจะเป็นคู่ที่พยายามหาตรงกลางแล้วก็บาลานซ์กัน
บาลานซ์ energy กัน แต่ณตอนนี้ฟิลรู้สึกว่ามันคือการเบลนเข้าหากัน มันคือการเป็นหนึ่งเดียว ใช่ มันคือมองตาก็รู้ใจ มันคือคำนี้ ใช่ใช่ คือเป็นจริง เหมือนเราเรียนรู้นิสัยกันแล้วเราก็เห็นมุมอ่อนแอของกันและกัน มุมเข้มแข็งของกันและกัน ใช่คือเหมือนเราเห็นกันทุกมุม มันเหมือนแบบสมมุติว่าวันนี้เราแบบมันเหมือนเราอยู่ในวงที่กำลังแบบ สมมติมีคนเมาอ่ะ คนหนึงเมาอีกคนหนึงต้องสั่งให้เลยอ่ะเพื่อที่จะแบบเป็นตัวที่แบบไม่เป็นไรถึงหรือแม้ว่าวันนี้แบบสมมุติว่าเป็นโหมดแบบว่าทั้งคู่อะไรเงี้ยแบบอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันจะมีหนึ่งคนเสมอที่ยอมแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพาไปเองอะไรเงี้ยซึ่งมันรู้กันได้ทันทีอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าในวันที่ไม่ไหวด้วยกันจริงๆอะมันก็จะจับมือแบบคุยกัน2 คนว่าแบบสู้แล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องตลกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนะวันนี้แฮปปี้มากๆ ของหนูกับของน้อง คือเราอาจจะอยู่ด้วยกันมานาน แต่ว่าความตรงกลางมันก็มีเหมือนกันทุกคู่ แล้วก็ทุกคนก็ต้องเรียนรู้อยู่แล้ว อย่างหนูอะหนูรู้ตัวเองว่าหนูเป็นคนมีหลายร่าง มีหลายคาแรคเตอร์ ซึ่งในแต่โหมดแต่ละวันมันก็จะไม่เหมือนกัน และ energy ในแต่ละปีอะตอนนี้หนูจะ30แล้วอะพี่ หนูก็จะมี energy อีกแบบหนึ่ง ซึ่งน้องอาจจะต้องตกใจว่าเฮ้ยมาอีกละร่างไหนแล้วเนี่ยคือทุกคนอาจจะเป็น2 คนที่แบบเจอกันบ่อย หนูว่ามันก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ชัดเจนก็คือเรื่องส่วนตัว หนูก็จะรู้ว่าน้องทำอะไรอยู่ น้องก็จะรู้แล้วว่าหนูทำอะไรอยู่ หรือบางทีเราไม่ได้มีเวลาคุยกันขนาดนั้น แต่พอเรามาเจอกันในพาร์ททำงาน มันก็เข้าได้โดยที่แบบไม่ต้องบิวอะไรเลย จริงๆก็เหมือนที่พี่มิวบอกเลยว่า เหมือนด้วยความที่เราอยู่กันมานานแล้วเรารู้แบบค่อนข้างรู้จังหวะของกันและกันว่าแบบวันนี้พี่มิวเป็นยังไงหรือเป็นยังไงแล้วเราต้องทำตัวยังไงในวันนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถึงแม้ว่าแบบวันนี้เลิฟไม่น่ารักเรื่องไหนพี่มิวไม่น่ารักเรื่องไหนเราก็จะแบบคุยกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ให้พื้นที่กันและกันเสมอ หนูว่าพอคนมันเพิ่มอ่ะ16 คนอ่ะถ้าคนพูดว่าเนี่ยคนเนี้ยมีคนโชว์ขึ้น16 คนทุกคนต้องตะลึงละมันต้องดูอลังการดูใหญ่ดูแบบว่าเฟสติวัลอ่ะหนูว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นเลยอะค่ะเหลืออย่างเดียวว่าเราก็ต้องมาวางแผนว่าแต่ละโชว์เป็นยังไง แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับของคู่พวกหนูก็คืออยากแบบทำอะไรที่แฟนคลับแบบคาดไม่ถึงหรือว่าแบบมันดูใหม่กว่าที่เคยเป็นมาใช่ก็รู้สึกว่าแฟนๆเขาแบบตั้งต่อเราพวกเราก็อยากจะแบบพัฒนาตัวเองหรือว่าหามุมมองใหม่ๆให้แบบแฟนๆได้รู้สึกว่าแบบว้าวแบบดีใจที่ได้เห็นมุมนี้ สำหรับน้ำตาลคิดว่าพอเป็น8 คู่16 คนอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรทุกคนที่มีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีแฟนๆที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นแฟนๆของเราหรือแฟนๆของคนอื่นที่ได้แบบเหมือนมาแชร์แบบโมเมนต์ร่วมกันอะไรเงี้ยคิดว่าจะเป็นอะไรที่สำหรับน้ำตาลอ่ะคุณมาอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเราแล้วอะหรือว่ารับชมผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งน้ำตาลรู้สึกว่าคุณจะได้รับความสุขความสนุกกลับไปแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าไฟในตัวแต่ละคนอะพร้อมที่จะแบบนำเสนอผ่านแบบ Midnight Bloom ให้ทุกคนได้แบบสนุกสุดๆไปเลยค่ะถ้าสำหรับฟิล์มในพาร์ทคู่ละกัน ปีนี้ค่อนข้างมีภาพในหัวที่ชัดเจนมากๆว่าแบบอยากทำโชว์กับพี่ออกมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์สำหรับทุกคน แล้วก็ค่อนข้างท้าทายสำหรับฟิล์มแล้วก็พี่น้ำตาลด้วย มากๆมันใหม่มากๆแล้วก็ต้องใช้การฝึกฝนที่มากกว่าปกติอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ทั้งพลังภายนอกและพลังภายใน ภาพในหัวแรกเลย หลังจากเห็นโปสเตอร์น่ะรู้สึกว่าครั้งนี้มันต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆเพราะว่าเรามี8 คู่อีกคือรู้สึกว่าต้องสนุกแน่ๆแบบหมายถึงว่าเวลาซ้อมเวลาได้ขึ้นไปโชว์หนูรู้สึกว่าพลังของทั้ง16 คนน่ะมันต้องมากแน่ๆซึ่งหนูชอบ energy อะไรแบบนั้นมากเวลาทุกคนมาร่วมพลังกันแบบส่งความสุขให้ทุกคนอย่างเงี้ย
ก็เลยภาพในหัวก็เลยแบบยิ่งใหญ่ไว้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวพอรู้เพลงปุ๊บ อาจจะลดลงมานิดหน่อย ความตื่นเต้นอาจจะกังวลแล้ว แต่ว่าก็จะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็หวังว่าจะได้โชว์สกิลใหม่ๆ ที่คนยังไม่ได้เห็นในปีแรกให้ทุกคนได้เห็นค่ะ งั้นก็พูดในพาร์ทของเราสองคนละกัน หนูรู้สึกว่าคนก็จะเห็นเราในพาร์ทที่อีกมุมหนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยได้เห็นกัน แล้วก็จะเป็นแบบสกิลใหม่ๆบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ทุกคนได้แบบว่าตกใจกันเฮ้ยเรามีมุมนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากแบบให้ทุกคนเซอร์ไพรส์กันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็เลือกเพลงกันไปแล้วเดี๋ยวแบบคิดคอนเซ็ปต์นิดๆหน่อยๆค่ะใช่ ก็จริง ๆ ก็มีทั้งสองพาร์ทนะถ้าเกิดว่ารวม 16 คนจริง ๆ ก็รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นภาพที่ถึงแม้ว่าคนจะเยอะ แต่ว่ามันสามารถดึงความชายของแต่ละคนออกมาได้เป็นเสน่ห์ของแต่ละคนเป็นมวลของแต่ละคู่ที่มันดูกลมกล่อมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงพาร์ทการทำงานคู่ ก็ด้วยความที่เป็นครั้งแรกมากๆทั้งกับคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็การทำงานกับพี่ฟอนต์ก็คุยกันว่าอยากจะให้มันออกมาเป็น first impression ที่ธรรมชาติของพวกเราก่อนละกันหมายถึงว่าอาจจะยังไม่ได้มีภาพออกมาเป๊ะๆเป็นซีนเป็นอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอยากให้มันเป็นแบบไหนด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกด้วยเนาะแต่ก็อยากให้มันเป็นความธรรมชาติที่ตั้งเป้าไว้ว่าก็ทำสุดความสามารถแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างที่เรา work on ด้วยกันหรือแม้กระทั่ง magic moment บน stage เองอะเราจะค้นพบอะไรบ้างค่ะ ของฟอนก็คล้ายๆค่ะรู้สึกว่าบัตรบอสซัมปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นความหลากหลาย และโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแฟนๆน่าจะอยากดูโมเมนต์ของคาแรคเตอร์ทั้ง16 คนรวมกัน มันน่าจะเป็นความวุ่นวายเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นบนเวที แต่มันน่าจะเป็นความวุ่นวายที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเพราะแฟนๆชอบอยู่แล้วการรวมตัวกันความวุ่นวายโมเมนต์ใดๆส่วนในเรื่องของพาร์ทคู่คิดว่าแฟนๆทุกคนคือมันเป็นปีแรกของป่านฟอนด้วยยังไม่เคยแสดงยังไงก็ต้องเซอร์ไพรส์แหละเพราะยังไม่เคยเห็นแน่นอน ซึ่งปกติฟอนถ้าในตัวของฟอนเองอะเคยเต้นแต่แบบกลุ่มคู่หรือเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยได้ทำค่ะก็น่าจะเซอร์ไพรส์รวมถึงป่านด้วยแฟนๆก็น่าจะไม่ค่อยได้เห็นมุมพาร์ทเต้นพาร์ทร้อง เลยว่าแบบทางค่ายเองก็ต้องแบบแมทช์กลุ่มคู่หรือว่าแบบเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยให้แบบดีที่สุดเราก็พยายามแบบเขาเลยกระจายเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันให้ไปเจอคนอื่นบ้าง ใช่กระจายให้เจอแบบว่าแบบแก๊งใหม่ๆคนใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอนเสิร์ตเรื่องมินไนค่ะ แต่คือจริงๆมองว่ามันอาจจะเป็นความสนุกอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่าเพราะว่าการที่คนเพิ่มขึ้นหมายความว่าเราอาจจะมีคอมบิเนชันใหม่ๆให้ได้เห็นเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นส่วนผสมใหม่ๆที่ปีที่แล้วไม่เคยมี แบบปีที่แล้วจะมียูนิตแบบยูนิตอันนี้ก็คือเป็นยูนิตตัวตึงเมะตัวตึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาน่าจะแบบมียูนิตใหม่ๆที่อาจจะเป็นยูนิตเดิมที่แบบมีอะไรใหม่ๆลูกเล่นใหม่ๆให้แบบทุกคนว้าวทุกคนแบบคาดไม่ถึงเลยอะรู้สึกว่าแบบตอนเปิดโชว์ต้องแบบขนลุก เพราะว่าแค่ของตอนปีที่แล้วอะยังอยู่หลังฉากอยู่เลยอะก็รู้สึกว่าแบบขนลุกแล้วอะ หนูอยากเจอคู่แบบทุกคู่เลยอะแบบเพราะว่าแบบน้องๆหลายๆคนเนี้ยอย่างปีที่แล้วอะดังไม่เคยร่วมงานกับแบบบอนนี่เอมมี่อะไรเงี้ยพอได้มาเจอกันเงี้ยมันก็สนิทกันหมดเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะได้สนิทกันมากขึ้นจากการซ้อมจากการมาเจอกันอะไรพวกเนี้ยแล้วก็สามารถเจอได้ทุกคู่เลยค่ะ เหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละคู่ก็จะมีคาแรคเตอร์ที่แบบต่างกันเคมีที่ต่างกันอะไรเงี้ยก็อยากลองเคมีใหม่ๆ อยากลองร่วมงานแบบลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนกัน อย่างแบบมิวนิกเนี้ยไม่ค่อยได้คุยด้วยอะไรเงี้ยแต่พอได้มาซ้อมกันจริงๆอ่ะคือยกให้น้องเป็นครูเลยนะเพราะว่าแบบมันจะมีช่วงที่คิวที่แบบมันอาจจะชนกันอะไรเงี้ยเราไม่ได้สามารถมาซ้อมรวมได้น้องก็จะแบบคอยจำบล็อกกิ้งให้แล้วใจเย็นในการสอนในการบอกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบถ้าไม่มี Blush Blossom เราอาจจะไม่ได้เจอความรู้สึกดีๆแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเลือกได้อยากจับฉลาก นี่ ถ้ายังได้อยาก นี่มันเซอร์ไพรส์แล้วมันตื่นเต้น แล้วมันเป็นสิ่งใหม่ๆ ได้ อาจจะแบบอาจจะแบบเมะ
จับปุ๊บเคสจับปุ๊บแล้วก็มาผสมกันอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป๊ะรวมกันเป็นเป๊ะ จริง แบบนั้น เป๊ะ ของเลิฟแบบอัดที่เลิฟคิดแล้วแบบเสนอแล้วรู้สึกว่าจะเป็นยูนิตที่น่ารักมากจะไม่ใช่เป็นแบบคู่แบบกับพี่มิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะเป็นยูนิตของฝั่งเครู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเต้นแบบนี้เพลงแบบนี้มันจะแบบน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยขายฟิล์มแล้วเดี๋ยวรอขายผู้ใหญ่ขายคนอื่นด้วย ก็เหมือนพี่ๆเขาอะเนาะจริงๆก็ ชอบจับฉลาก ใช่หนูก็วงล้อได้ ดี ดีตื่นเต้น ด้วย ใช่ ไข่แอคด้วย เห็นด้วยเห็นด้วย ความใหม่ คือถ้าสมมติว่าเราเลือกไปเลยว่า เฮ้ย เราอยากคู่กับพี่น้ำตาลฟิล์ม เราจะรู้แนวกันอยู่แล้วเราจะคิดมาก่อน เอา แต่ นะ ถ้าจับ จับฉลากนะถ่ายรีแอค แต่ถ้าจับฉลากอ่ะพอมันขึ้นมา ไอเดียมันจะออกมาเต็มเลย เพราะมันคือความเซอร์ไพรส์ที่เราไม่ได้คิดมาก่อน จริง เป็นเซอร์ไพรส์ เอา หนูซื้อ บอกหน่อย ของป่านรู้สึกว่าอยากให้เอาเพลงที่เราจะทำหรือว่าแนวของ performance เป็นที่ตั้ง แล้วค่อยตามด้วยคนที่อยากจะไปจอยหมายถึงว่าอยากให้เราลองซิงค์กันด้วยงานที่เราอยากจะลองทำดู หรือว่าเทสของเพลงที่เป็นเราจริง ๆ ที่เราอยากจะแบบเพอร์ฟอร์มให้คนดูหรือเป็นผลงานที่เราชอบเสพดูอะไรอย่างเงี้ย จริงๆชอบจับฉลากพอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ อยากให้ฟังจับฉลากจับฉลากน่าดูสุดเพราะว่าถ้าสมมติเป็นคนดูมันก็จะเป็นฟีลเหมือนแบบฉันอยากให้เมนฉันอยู่กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นได้หมดเลยเงี้ยว่าแบบอย่างแบบแก๊งเกิร์ลรูสเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยเขาก็อาจจะอยากให้สมมติน้ำตาลฟิล์มเอมี่บันนี่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ตื่นเต้นไง ต้องให้เขาตื่นเต้นแล้วเราก็ตื่นเต้นด้วยคือการจับฉลาก อันดับแรกหนูว่าเวลาว่างที่ตรงกัน เวลาว่างที่จะซ้อมตรงกันถ้ามันมีมันก็อาจจะดี แต่ถ้าตัวหนูเองอะที่ต้องแบบพยายามฝึกหรือว่าพยายามปรับก็คือร่างกาย เพราะบางทีเราไม่ค่อยได้ใช้ร่างกายหรือ movement อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะตัวแข็งใช่ก็ต้องแบบพยายามแบบฝึกด้วย อาจจะต้องฝึกเยอะด้วยค่ะ ก็เหมือนพี่มิวเลยคือด้วยความที่เราไม่ได้ขยับร่างกายเยอะเราไม่ได้มีการฝึกซ้อมเต้นบ่อยๆ บางทีเราก็อาจจะแบบตัวตึง อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าอยากฝึกเต้นแล้วก็แบบฝึกร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้ามเนื้อบางส่วนที่เราไม่ได้ใช้มันก็จะลืมไปต้องเรียกกลับมาใหม่ สำหรับน้ำตาลก็ไม่ได้เป็นทั้งแบบไม่ได้ถนัดทั้งร้องแล้วก็ไม่ได้ถนัดทั้งเต้นอะไรเงี้ยจริงๆสายน้ำตาลจะเป็น นี่ขนาดไม่ถนัด โอ้โห แต่ถ้าให้ผมไปเลื้อยเซ็กซี่ผมก็ไม่ไหวเนี่ยหรอปะก็รู้สึกว่าแบบก็จะต้องไปนั่นแหละด้วยกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยที่อาจจะแบบตึงเครียดอะไรเงี้ยอาจจะไปทำให้มัน flexible มากขึ้น แล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้มันมากขึ้นด้วยจากตารางงานที่แน่นของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็จะดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันก็จะพยายามบาลานซ์ทุกอย่างให้ดี แต่ว่าจะไม่กดดันตัวเองมากเกินไปละกัน เพราะว่าพาร์ทที่เราถนัดจริงๆมันเป็นพาร์ทแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอต้องขึ้นมาแบบบนสเตจต้องเพอร์ฟอร์แมนซ์ให้ทุกคนดูอะไรเงี้ยสิ่งที่สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดก็คือการเอนเตอร์เทนจะทำให้ทุกคนมีความสุขกลับไปค่ะ ถ้าของฟิล์มอาจจะเป็นในส่วนของเรื่องความแข็งแรง เพราะว่าฟิล์มเป็นคนที่แรงน้อยแบบพลังน้อย ใช่ก็มีคิดเหมือนกันว่าแบบอาจจะต้องแบบมีการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเพราะรู้สึกว่ารอบนี้มัน16 คนไงรู้สึกว่ามันน่าจะต้องใช้แบบพลัง ไม่ พลังเยอะ คือ มากๆ ฟิล์มอ่ะเขาเป็นคนที่ร่างกายเขายืดหยุ่น flexible แต่ทุกครั้งอ่ะเขาจะบอกพี่จับหัวใจฟิล์มคือหัวใจเขาอ่ะเป็นแบบเต้นเร็วมาก เพราะฉะนั้นฟิล์มก็ต้องไปแบบคือเรื่องกินอ่ะเขาก็กินนะเขาก็แบบพยายามนอนให้เต็มที่อะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปออกกำลังกายให้หัวใจแข็งแรงขึ้นด้วย ใช่ก็อาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เรื่องที่ต้องเตรียมตัวก็คือสุขภาพร่างกายอย่างเดียวสุขภาพร่างกายต้องทำให้ไม่ป่วย เพราะว่าเซตใหม่อ่ะเขาแฟตกันหมดเลยเนี่ยเซตเก่าอ่ะจะต้องแบบอัพขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้อยากให้เขาต้องมานั่งแบบสมมติว่าเราเหนื่อยมาอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นแบบทำให้เขาต้องช้าลงกว่าเดิมเนี่ยก็ต้องไปทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงไว้ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ต้องทำให้สุขภาพดี เพื่อที่เราจะได้มาแบบเอาพลังงานดีๆ ไปมอบให้กับทุกคน ของหนูก็เหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่าจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งในเรื่องแบบว่าฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยในการเต้นเพราะว่าต้องสนิทกับร่างกายมากขึ้นหน่อย ใช่ค่ะให้มันแบบว่าโอเคขึ้นกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องพักผ่อนให้พอ เพราะว่าช่วงนี้แบบนอนน้อยมากๆ
แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะก็แต่ก็จะไม่กดดันตัวเองก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ของป่านจริงๆ ก็มีแทบจะต้องทุกอย่างเลยตั้งแต่เบสแรก ๆ ก็คือนอกจาก muscle memory ซึ่งยอมรับว่าไม่เคยมีมาก่อนเลย มันก็เหมือนต้องมาเทรนให้มันจำใหม่ในระยะเวลาที่เรามีที่ถือว่าค่อนข้างจำกัดเหมือนกันเนาะแล้วก็อย่างที่พี่ๆหลายคนบอกเลยก็คือสุขภาพสำคัญมากๆคือถึงแม้ตอนนี้จะเป็นคนที่ออกกำลังกายแทบจะทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองก็น่าจะเหนื่อยง่ายอยู่ดีคือเรายังไม่เคยขึ้นสเตจจริงๆเรายังไม่ได้เคยใช้ vocal ใช้ body ไปพร้อมๆกันถ้าเราอยากจะส่ง power ต่อไปให้ถึงคนดูเราก็ต้องเริ่มจำเบสของตัวเองที่แข็งแรงก่อนด้วยเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้มันสมกับการที่เราก้าวเข้ามาเป็นศิลปินในมันขอเรียกว่าอีกขั้นหนึ่งแล้วกันยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเวอร์ชันไอดอลหรืออะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่ามันมาพร้อมความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกันถ้าเราคิดว่าเราจะก้าวมาเป็นศิลปินในวงที่กว้างขึ้นหมายถึงว่าเข้ามาสเต็ปอัพในการร้องการเต้นการเพอร์ฟอร์มด้วยก็อยากจะทำให้มันดีสมกับคำที่เราจะเรียกตัวเองว่าศิลปิน รู้สึกว่าการขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะมันต้องแข็งแรงมากๆ เพราะว่าเราต้องร้องและเต้นแบบ non stop คือถึงแม้ว่าโอเคอาจจะมีพาร์ทของคนอื่นขั้นแต่ว่าบางทีร่างกายเราถ้าไม่แข็งแรงจริงๆ มันจะเหนื่อยแบบหอบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าการที่ทำให้ตัวเองแบบร่างกายแข็งแรงอะสำคัญมันจะทำให้เราเพอร์ฟอร์มได้ดีขึ้นด้วย ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับ Blush Blossom Fan Fest 2026 นะคะในธีม Midnight Bloom ค่ะ ค่ะจัดขึ้นวันที่ 13-14 มิถุนายนนี้นะคะ เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ที่ Bytech Live ค่ะ ค่ะกับศิลปินทั้ง 8 คู่ 16 คนนะคะ ถือว่ามาจุกๆเลยค่ะ ค่ะก็มีมิวเลิฟนะคะน้ำตาลฟิล์มเอมี่วันนี่วิวมิมจูนมิวนิกแจนจริงๆป่านฟอนต์กระปุกใสสีค่ะ ค่ะใครที่ยังไม่มีบัตรก็ไม่เป็นไรเรายังมีแบบว่าไลฟ์สตรีมมิ่งอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะกดบัตรที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ได้ค่ะ ครับแล้วเจอกันนะคะ 13-14 มิถุนายนนี้นะคะ จ้า มากันเองค่ะ เจอกันครับ